เมื่อมีสัญญาณเตือนเหล่านี้คุณแม่ต้องรีบไปหาหมอทันที ท้องแข็งท้องปั้นปวดบั้นเอวเจ็บหน่วงท้องน้อยมีน้ำใสๆหรือเลือดไหลออกจากช่องคลอดแม้ว่าจะไม่มีอาการเจ็บท้องก็ตามหากพบสัญญาณเตือนนี้แสดงว่าคุณแม่เริ่มมีอาการเจ็บคันคลอดก่อนกำหนดรีบไปหาหมอเถอะครับ